สวัสดีค่ะพามาดูฟักทองพันเขียวมรกตนะคะดูความเขียวของเขาเขียวจริงๆนะคะแล้วก็ลูกใหญ่ด้วยพันนี้จะปลูกง่ายลูกใหญ่เขียวอย่าไปดูลูกอื่นๆบินทำงานอันนี้พันข้าวตอกของสอนแดงนะคะจะลูกเล็กๆหน่อยเดี๋ยวมาดูอีกลูกนึงพันเขียวมรกตส่วนน้ำหนักและลูกขนาดของลูกนี้ก็ใหญ่มันก็พันข้าวตอกค่ะนี่จะรอดให้ไหมเนาะพันข้าวตอกนี่ก็อีกเนี่ยค่ะเขียวมรกตนี่จะลูกใหญ่กว่าลูกที่แล้วสามลูกติดกันเลยนี่ก็พันเขียวมรกตลูกใหญ่สีเขียวดูชาติจะได้กินลูกแก่ปีนี้ตอนนี้พันข้าวตอกเกิดง่ายอยู่ตาสอนแดงค่ะลูกเล็กๆไม่ใหญ่มากเนี่ยค่ะอีกลูกหนึ่งปกติมีหลายลูกมากเลยเขาหล่นไปแล้วหลายลูกหล่นไปเป็น10กว่าลูกแล้วค่ะลูกเล็กลูกน้อยโอ้ดิ่งดอกสวยสวยสีเหลืองสวยมากเลยเขียวพันเขียวมรกตค่ะ